นะคะไหนๆได้เจอคุณกิติรัตน์ทั้งทีแน่นอนว่าอาจจะต้องถามเรื่องของหนี้กันหน่อยนะคะณตอนนี้การแก้ปัญหาหนี้ของรัฐบาลไปถึงไหนแล้วคะก็คืบหน้าไปเรื่อยๆครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนที่เป็นหนี้ของข้าราชการซึ่งอยู่ในระบบสหกรณ์ออมทรัพย์ด้วย แล้วก็ธนาคารพาณิชย์ด้วยธนาคารของรัฐด้วยรัฐวิสาหกิจด้วยตรงนี้มีความคืบหน้าที่ดี เนื่องจากทางกรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็หน่วยงานที่เป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการต่างเหล่านั้นเนี่ยทุ่มเทให้ความร่วมมือดีวิธีการที่จะต้องดำเนินการเรื่องนี้คือดอกเบี้ยที่เคยสูงเกินกว่าความเหมาะสมเพราะข้าราชการในกลุ่มที่รัฐบาลหักเงินเดือนให้นะฮะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยไม่ควรจะสูงนักเนี่ยก็มีการปรับลงมาแล้วก็งวดจำนวนที่จะต้องผ่อนเนี่ยที่เคยกำหนดไว้สั้นมากๆเนี่ยก็มีการผ่อนปรนยืดจำนวนงวดมากขึ้นแล้วข้าราชการจำนวนที่เป็นลูกหนี้อยู่เนี่ยท่านล้วนมีทุนเรือนหุ้นฝากไว้กับสหกรณ์อยู่แล้วเนี่ยการที่ท่านจะต้องผ่อนหนี้ทั้งก้อนเพื่อให้ตอนสุดท้ายมีทุนเรือนหุ้นเหลืออยู่เต็มๆเนี่ยอาจจะไม่มีความจำเป็นสำหรับบางกลุ่มเพราะฉะนั้นการจะผ่อนเฉพาะในส่วนที่เกินกว่าทุนเรือนหุ้นให้สำเร็จเสร็จสิ้นซะก่อนมันจะช่วยทำให้ภาระของท่านเบาลงครูก็จะได้มีกำไรมีรายได้ที่พอดำรงชีพตำรวจก็จะมีรายได้เหลือพอดำรงชีพนะก็ทั้งข้าราชการทุกๆหน่วยครับคืบหน้าไปพอสมควรส่วนที่เป็นเรื่องของหนี้นอกระบบเนี่ยก็มีความชัดเจนนะครับมีการทำงานร่วมกันกับฝ่ายปกครองต่างๆหนี้ที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ดอกเบี้ยถือเป็นโมฆะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่จ่ายกันมาจนท่วมต้นแล้วเนี่ยท่านประธานคณะกรรมการกำกับหนี้นอกระบบท่านก็พูดชัดเจนนะว่าถ้าดอกเบี้ยท่วมต้นแล้วเนี่ยต้องถือว่าต้องจบไปแล้วอันนี้ก็ดำเนินการอยู่ในระยะยาวเรามั่นใจว่าเราจะสามารถทำให้หนี้นอกระบบเนี่ยหายไปนะแล้วก็กลายเป็นหนี้ในระบบคือเราในทุนเหล่านั้นจริงๆแล้วเขามีข้อดีอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับคือเขากรุณาให้กู้ตอนที่คนอื่นไม่ให้กู้แต่ส่วนที่รุนแรงเกินไปคือดอกเบี้ยมันสูงมากถ้าปรับดอกเบี้ยลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วก็ดำเนินการให้สินเชื่อกันต่อไปก็จะเป็นการทำงานร่วมมือกันที่ดีจริงๆการปรับ KPI ของออมสินเองเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้ของรัฐบาลด้วยไหมคะสัมพันธ์ครับสัมพันธ์ครับแล้วก็ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องปรับ KPI เขาก็ทราบดีว่าเขาก็สามารถทำกำไรได้จากการที่เข้ามาปล่อยสินเชื่อรายย่อยในอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมคือไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปธนาคารพาณิชย์อื่นๆก็ทำอยู่นะครับธนาคารพาณิชย์ของรัฐเองก็ทำอยู่ดังนั้นทั้งหมดที่เป็นในระบบที่ผมเคยเรียนว่าถ้าทุกคนมาส่องกระจกดูตัวเองนะว่าเราทำอะไรได้อีกเพื่อที่จะต้อนรับคนที่เราพูดว่าเขาไม่มีเครดิตให้เขามามีโอกาสพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนมีเครดิตหรือไม่มีนะไม่ใช่ปิดประตูตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าเราไม่เคยมีข้อมูลเขาหรือไม่เคยคบค้ากันการที่จะมีสินเชื่อบางประเภทเนี่ยให้โอกาสเขามาเป็นลูกค้าด้วยจำนวนเงินที่ไม่สูงนักต่อรายแล้วเขาจะสามารถพิสูจน์ให้เราเห็นได้ว่าเขาเป็นคนมีเครดิตพอที่จะได้รับสินเชื่อต่อเนื่องในระยะยาวหรือในจำนวนที่มากขึ้นก่อนหน้านี้คุณเผ่าภูมิบอกว่านอกจากธนาคารออมสินแล้วเนี่ยอาจจะมีธนาคารอื่นๆที่อาจจะดำเนินตามแนวทางนี้ด้วยคุณกิติรัตน์พอจะมีข้อมูลไหมคะว่าเป็นธนาคารไหนผมไม่แน่ใจว่าคุณเผ่าภูมิพูดว่าดำเนินตามแนวทางเนี่ยหมายถึงว่าทางนโยบายคุณเผ่าภูมิเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการนะท่านก็อาจจะให้ข้อคิดเห็นว่าถ้าเป็นธนาคารของรัฐนะฮะท่านช่วยสำรวจตัวเองอีกหน่อยหนึ่งได้ไหมว่าท่านสามารถทำอะไรเพื่อประโยชน์ของสังคมในระยะสั้นแล้วมันเป็นผลไม่เสียหายกับตัวท่านแล้วกลายเป็นผลที่จะดีขึ้นในระยะยาวได้อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเคยปิดประตูเลยไม่ต้อนรับใครเลยถ้าเราดูประวัติการศึกษานะดูความตั้งใจดูวัตถุประสงค์การใช้เงินเราลองให้สินเชื่อเขาจำนวนหนึ่งนะถ้าเสียก็เสียก็เท่ากับคนนั้นก็เสียหายไปในระยะยาวเนี่ยแต่ถ้าเกิดโอกาสที่เขาได้รับแล้วกลายเป็นดีเขาเป็นลูกค้าที่เติบโตมากขึ้นนะผมคิดว่าตรงนั้นเป็นความตั้งใจคุณเผ่าภูมิที่จะพยายามชวนธนาคารของรัฐให้คิดนะฮะแต่ตรงนี้ผมคิดว่าธนาคารอื่นๆเขาก็คิดได้นะว่าถ้าเขาจะปิดประตูเลยเนี่ยสุดท้ายคนใหม่ๆเขาไปที่อื่นกันหมดแล้ววันหนึ่งเขาดีแล้วจะไปชวนเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากมานะเพราะวันที่เขาต้องการโอกาสคุณไม่ได้ให้โอกาสเขานี่ถูกไหมฮะอาจจะมองในมุมนี้ได้แล้วการปรับออมสินออกมาจากกลุ่มของรัฐวิสาหกิจที่เคยจะต้องทำกำไรเนี่ยมันจะกระทบกับคนที่เป็นลูกค้าธนาคารออมสินป่ะคะไม่น่าจะกระทบ
ผมว่าถ้ากระทบก็กระทบในทางบวกมั้งฮะ เพราะคำว่าห่วงใยสังคมเนี่ยก็แปลว่าพร้อมจะห่วงใยตัวเองน้อยลงไปบ้างถูกไหมฮะ อืม เช่นห่วงใยสังคมก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยที่เราให้กับลูกค้าฝากเงินเนี่ย เราให้เขาน้อยไปไหมนะหรือว่าสินเชื่อเงินกู้ประเภทต่างๆ เนี่ย มีประเภทไหนนะที่มันเคยสูงเกินไป ด้วยความที่ไม่ได้ระมัดระวังโครงการบางโครงการปล่อยสินเชื่อให้กับข้าราชการเนี่ย อย่างที่ผมเรียนนะว่าหักเงินเดือนเขาด้วยนะ แต่ไปคิดดอกเบี้ยเขาสูงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่าในแง่ของการทบทวนตรงเนี้ยไม่น่าจะมีลูกค้ากลุ่มไหนที่ได้ผลกระทบในทางลบ น่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าด้วยซ้ำ ใช่ครับ แต่ส่วนสำคัญเนี่ยอยากให้พนักงานเข้าใจด้วยว่า การที่เราจะให้ประโยชน์กับลูกค้าในระยะสั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าตัวเขาเองจะต้องได้รับผลกระทบในทางลบในระยะปานกลางระยะยาว ค่ะ ระยะสั้น อาจจะทำให้ผลกำไรเนี่ยมันทรงตัวไม่เติบโต หรืออาจจะลดลงไปบ้างเนี่ยแต่ว่าวิธีการวัดผลสำเร็จของงานคุณเนี่ยไม่ได้อิงกำไรแล้ว ดังนั้นในระยะยาวเนี่ยพอกลุ่มเหล่านี้เขาเข้มแข็ง แล้วลูกค้าที่เคยใช้บริการของธนาคารอื่น ตัดสินใจว่าจะย้ายมาออมสินเพราะว่าออมสินเนี่ยมีเงื่อนไขที่ดึงดูดใจมากกว่า สุดท้ายธนาคารอาจจะมีผลประกอบการที่ดีขึ้น โดยไม่คาดฝันมากๆก็ได้ถูกไหมฮะ โอเค อันนี้พอที่จะเห็นภาพวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณกิติรัตน์มากที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราขอบพระคุณนะ ครั คะ บขอบคุณครับคุณหมิวครับ คุณกิติรัตน์นรนองค์นะคะประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Top News Talk แล้วนะคะ มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ